เปลี่ยนกางเกงตัวเก่าเป็นชุดแม่ลูกสุดเก๋เริ่มกันเลยร่างแบบคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะล็อกกระเป๋าออกริมตะเข็บยาวไปสุดปลายขาเลยค่ะทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะส่วนนี้เราจะได้กระโปรงซีกซ้ายกับซีกขวาค่ะประกบกันแล้วนำไปเย็บค่ะในส่วนนี้มาดามพับริมผ้าแล้วเย็บทับเย็บกดรอบหนึ่งกลายเป็นตะเข็บคู่นะคะเรามาทำตัวเอี้ยมกันค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปเย็บริมค่ะกะระยะตรงกลางให้ตรงกับตะเข็บของตัวกระโปรงค่ะชิ้นติดกันอย่าลืมเย็บตะเข็บคู่นะคะเสร็จแล้วเย็บริมให้รอบเลยค่ะตัว
ตัวเอี้ยมแล้วต่อไปเราก็มาเย็บติดกับตัวกระโปรงกันค่ะเกือบจะลืมทำตัวเอี้ยมด้านหลังซะละขอบเอวแล้วค่ะเย็บให้ชิดขอบเอวเลยนะคะ1 รอบหลังจากนั้นให้พับขอบเอวตั้งขึ้นแล้วเย็บค่ะต่อไปเย็บยางยืดนะคะขอบเอวลงมาแล้วมาร์กจุดแล้วนำไปเย็บค่ะระหว่างที่เย็บให้ดึงยางยืดไปด้วยนะคะใช้สอยเอานะคะพับ2 ทบแล้วเย็บชายมาทำสายเอี้ยมกันค่ะง่ายๆเลยค่ะพับครึ่งเย็บริมแล้วกลับด้าน
เสร็จแล้วให้เย็บริมทับทั้งสองด้านเลยค่ะนำมาเย็บต่อกับตัวเอียมด้านหลังเจาะรังดุม